สิ่งที่เราไม่รู้เรากลัวเพราะความไม่รู้แต่ถ้าเรารู้เราน่าจะไม่กลัวเพราะฉะนั้นแล้วศึกษาให้ท่องแท้แล้วเราจะไม่กลัวที่เรากลัวเพราะเรารู้ไม่จริงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้จริงแล้วเราจะไม่กลัวไม่ว่าจะเป็นตุ๊กแกหรือกลัวผีหลอกอะไรก็ตามถ้าเรารู้นะคงไม่กลัวแน่นอนลอยไปในความว่างอย่าเพึ่งเชื่อในสิ่งที่เขาบอก หรือตามตำราที่เขียนไว้ แม้แต่ครูที่เธอศรัทธาจงใช้ปัญญาอย่างรู้ด้วยตนเอง เห็นแจ้งความจริงในใจ นั่นแหละคือทางแห่งความพ้นทุกข์